Guys, nandito tayo ngayon sa Ratchaburi at kasama natin si Sir Dan. Anong masasabi mo, Sir Dan? The spirit of Thailand. DSE-UN เดินสอรันมึงฟังให้ชัดเจนหลายคนมองมึงเกินมันนักเลงถ้ารู้จักกูแล้วมึงจะรักเอง DSE-UN จับตาดูในสิ่งที่กูเป็นเพื่อบัลลังก์ที่กูได้เลือกเล่นกันมาวอร์มอัพชั่วโมงกูเลือดเย็นเองโจมจับเปิดใจดูก่อนแล้วฟังนิดกูมันแตกต่างในความคิดและชอบชนเล่นด้วยทางนี้เล่นมันพุ่งมันเป็นเพราะความฟิตเลยไปกระตุ้นในกูเวลาฟิตฟังก่อนว่ารุ่นนี่ไม่ใช่รามดิไม่พึ่งหัวพุ่งเลยต้องในความคิดและมันถึงเวลาที่ต้องออกโรงตอนที่พร้อมจู่โจมมีสายแรงขอบคุณครับ Let's go! Siya yung DJ na Ratchaburi. นักเลงถ้ารู้จักกูแล้วมึงจะรักเอง DSE-UN จับตาดูในสิ่งที่กูเป็นเพื่อบัลลังก์ที่กูได้เลือกเล่นแค่มาวอร์มอัพชั่วโมง Guys, nandito tayo sa DSE-UN เดินสอรันมึงฟังให้ชัดเจนหลายคนมองว่ากูเป็นนักเลงถ้ารู้จักกูแล้วมึงจะรักเอง So guys, ngayon, gutom na kasi. Pupunta na kami sa market. So, sobrang maraming tao ngayon. Umabot siya ng 10,000 plus. So, kaya mahirapan to magbili ng pagkain dito, guys. In this area. Guys, ang galing naman nila mag-rock. Ito yung corn. Mais. Naghang man siya. Marami, no? Murang-mura lang siya. So guys, ngayon guys, gutom na kami. So pupunta na kami doon sa market. Now ngayon, kailangan namin bumili ng pagkain kasi gutom na kami. Murang-mura for 5 baht. Ayun. Mura na. Kasi mura. Kasi ay mura ini. Yesterday ba? Yesterday. Bang yesterday.